สถานีวิทยุโทรทัศน์ทีวีสีช่อง YouTube ร่วมกับอิงซีเคจำกัดเสนอพลิกหลังกล่อง180องศาสวัสดีครับนี่คือรายการพลิกหลังกล่อง180องศารายการเจาะลึกวิเคราะห์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมกับผมอิงชยธรกล่องอยู่ไหนตอนนี้เนี่ยเรากำลังเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีกันแล้วนะครับซึ่งปกติเนี่ยก็จะเป็นซีซั่นแห่งการรีวิวสกินแคร์ที่ดีที่สุดแห่งปีแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงอีกมุมหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดแต่สำคัญไม่แพ้กันนะครับนั่นก็คือสกินแคร์ที่พังและบ้องที่สุดแห่งปี 2021 เพราะปีนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเป็นอีก1ปีที่มีเหตุการณ์บ้องพังจากหลายแบรนด์ดังนะครับที่สั่นสะเทือนวงการบิวตี้อย่างที่ไม่เคยมาก่อนไม่ว่าจะเป็นการใช้ช่องว่างในกฎหมายออกสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานไปจนถึงการพยายามหลอกลวงผู้บริโภคแบบซึ่งหน้าเลยซึ่งนำไปสู่การโดนชาวเน็ตแคนเซิลจนเจ้าของแบรนด์ต้องหยุดแบรนด์นะครับวันนี้อิงก็เลยมาเป็นนักข่าวนะครับจะสรุปเหตุการณ์พวกนี้ให้ฟังแบบตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นกลางที่สุดพร้อมกับให้ความคิดเห็นส่วนตัวที่อิงหวังว่าจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับผู้บริโภคในการเลือกซื้ออย่างฉลาดนะครับแล้วก็ยังเป็นบทเรียนหรือว่า case study ที่ดีให้กับเจ้าของแบรนด์แล้วก็ผู้ผลิตที่ดูคลิปนี้อยู่ด้วยนะครับถ้าคุณชอบวิดีโอนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยก็ช่วยกดก่อนนะครับแล้วอย่าลืมกดตัวกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดวิดีโอของอิงทุกอาทิตย์ลงทุนขนาดนี้ไม่ subscribe ไม่ได้แล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าเอาละครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเหตุการณ์แรกนี้เนี่ยเริ่มขึ้นเมื่อสิ้นปีที่แล้วแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนวงการกันแดดมาตลอดทั้งปีนี้เลยนั่นก็คือการโกงค่า SPF กันแดดจากแบรนด์เกาหลีท็อปอย่าง Purido กับ Dear Klairs วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญกันแดดคุณอิงมันบ้องรายงานจากกรุงโซลครับสวัสดีครับคุณอิงเรื่องราวมันเป็นมายังไงบ้างนะครับสวัสดีครับคุณอิงเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างน่าตกใจเลยทีเดียวกันแดดของแบรนด์ Purido กับ Dear Klairs ที่ได้โฆษณาว่ามีการป้องกัน SPF ถึง50บวกแต่ใส่ฟิลเตอร์กันแดดมาเพียง2ตัวจึงมีองค์กรนอกไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับและพบว่าน้องเนี่ยมีการป้องกัน SPF อยู่แค่ประมาณ20เท่านั้นเป็นข่าวที่ใหญ่มากเมื่อต้นปีทำให้ทางแบรนด์เนี่ยต้องรีคอลแล้วก็หยุดขายกันแดดไปอย่างถาวรเลยหลังจากที่ได้เข้าไปศึกษากฎหมายเกาหลีอย่างละเอียดแล้วเนี่ยเฮ้ยกูอิงก็พร้อมมาเล่าให้ฟังแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นโบราโกต้องเล่าอย่างนี้ว่าเวลาที่เจ้าของแบรนด์เนี่ยอยากจะผลิตสกินแคร์1ชิ้นเขาจะต้องมาที่โรงงานผลิตนะครับแบบของที่บ้านอิงที่เรียกว่าโรงงาน OEM หรือว่า ODM เราจะช่วยคุณผลิตสกินแคร์1สูตรให้คุณเอาแบรนด์แล้วก็โลโก้ไปแปะนะครับเพื่อที่จะได้ขายได้ซึ่งเวลาที่โรงงานผลิตครีมเสร็จเนี่ยเราก็จะต้องส่งสูตรไปให้อย.เพื่อเช็คความปลอดภัยแล้วก็ความตรงเคลมก่อนที่จะอนุมัติให้ขายได้ในตลาดประเทศเกาหลีก็ไม่ต่างกันอย.ของเขาต้องการค่าทดสอบ SPF ตรงตามมาตรฐานสากลก่อนที่จะอนุมัติให้กันแดดสามารถขายได้แต่ว่ามีข้อยกเว้นอยู่1ข้อนะครับซึ่งทุกคนต้องฟังดีๆภายใต้กฎมาตรา10ของ Korean Enforcement Rule of Cosmetic Act ชี้ว่าเพื่อความสะดวกในบางกรณีทางโรงงานไม่จำเป็นต้องส่งสูตรให้อนุมัติถ้าเกิดมันคล้ายกับสูตรที่เคยได้อนุมัติมาแล้วใช้ในกรณีอย่างเช่นถ้าเกิดโรงงานผลิตฟาวเดชั่นมา10สีก็สามารถส่งตรวจได้แค่สีเดียวนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเงินกับเสียเวลาตรวจอีก9สีโรงงานที่ผลิต Purido เขาก็เลยเห็นช่องว่างในกฎหมายอันนี้ให้ทางอย.อนุมัติครีมกันแดดที่เป็นเนื้อครีมหนาๆ SPF 50บวกแต่กลับมาดัดแปลงเนื้อให้เป็นโลชั่นเจือจาง SPF ไม่ถึง50และไม่ต้องผ่านการอนุมัติอีกรอบหลังจากนั้นก็ขายสูตรอันนี้ให้แบรนด์ Purido นะครับซึ่งเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนี่มันฉลาดเกมโกงเวอร์ชั่นวงการบิวตี้รายงานสดจากกรุงโซลผมอิงมันบ้องครับ
เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่บ้งจริงๆนั่นแหละบทเรียนจากเหตุการณ์นี้คืออะไรอย่างแรกเลยเนี่ยอิงแนะนำให้ผู้บริโภคทุกคนพยายามซื้อกันแดดจากแบรนด์ที่ยอมลงทุนส่งกันแดดของเขาเนี่ยไปตรวจค่า SPF ที่ lab นอกที่เป็นกลางนะครับซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย Purido เขาก็ได้ออกกันแดดตัวใหม่มาแล้วนะครับที่ได้พัฒนากับโรงงานใหม่และได้ส่งตรวจค่า SPF ที่2 lab นะครับในอเมริกาแล้วก็เกาหลีเพื่อเรียกความมั่นใจให้กับผู้บริโภคมากขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยอิงคิดว่าเขามาถูกทางแล้วนะครับในขณะเดียวกันอย.ของเกาหลีเขาก็เน้นว่าจะมีความเข้มงวดในการตรวจสอบกันแดดมากขึ้นในอนาคตเพื่อนๆล่ะคิดยังไงกับเหตุการณ์นี้บ้างก็มาแชร์กันได้ใน comment section ด้านล่างเลยนะครับเหตุการณ์สุดบ้งสุดพังที่2ของปีนี้เนี่ยมาจาก skincare แบรนด์ Reflect ของคุณ Valkyrie กับ skincare ปกป้องผิวจากแสงสีฟ้าจากหน้าจอเหตุมีอยู่ว่าเมื่อเดือนก่อนเนี่ยคุณ Valkyrie ที่เป็น influencer สายเกมเมอร์บน YouTube ออก skincare ช่วยปกป้องผิวจากแสงสีฟ้าจากจอคอมโดยมีจุดขายว่า for everyone who uses a screen หรือสำหรับทุกคนที่อยู่หน้าจอ หลังจากสินค้าออกมาเพียงไม่กี่วันเท่านั้นเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนักคิดค้นสูตรหมอผิวหนังไปจนถึง beauty blogger skincare สายส่วนผสมของฝรั่งเนี่ยออกมาถามว่า Hello you เอางานวิจัยมาจากไหนเพื่อ support เคลมนี้ถ้าอย่ามามั่วกับฉันนะนี่ฉันคือ Dr. Dre นะเพราะงานวิจัยชี้ว่าแสงสีฟ้าที่มาจากหน้าจอต่างๆเนี่ยแทบจะไม่มีผลต่อผิวของเราเลยอิงเองก็พูดอยู่บนช่องนี้เป็นประจำนะครับแล้วก็เคยเอางานวิจัยมากางให้ดูด้วยว่าการอยู่หน้าจอที่สว่างมากๆแล้วก็ใกล้มากๆเนี่ย 2,000 ชั่วโมงเพิ่งเท่ากับการอยู่ในแดดแค่ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะครับแสงสีฟ้าที่อันตรายมันมาจากพระอาทิตย์นะครับไม่ได้มาจากหน้าจอซึ่งกระแสแง่ลบมันมาแรงมากนะครับทำให้คุณ Valkyrie เนี่ยต้องดึงสินค้าทั้งหมดออกจากตลาดแล้วก็ปิดแบรนด์ไปเลยหลังจากการเปิดตัวได้แค่ไม่กี่วันเท่านั้นจริงๆเนี่ยอิงชอบเรื่องราวนี้นะครับเพราะว่าอยากให้แบรนด์ไทยดูเป็นอุทาหรณ์ไว้เลยไม่รู้ใช้คำถูกหรือเปล่านะครับแต่ว่าอยากให้ดูเป็นตัวอย่างเอาไว้ทุกวันนี้เนี่ยอิงเห็นแบรนด์ไทยทำการตลาดแบบนี้เยอะมากเลยนะครับซึ่งคุณโชคดีมากนะที่ผู้บริโภคคนไทยส่วนใหญ่ยังไม่รู้ความจริงเหมือนกับผู้บริโภคตะวันตกไม่งั้นเนี่ยแบรนด์ของคุณอาจจะโดนแบบนี้ไปแล้วก็ได้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนแชร์คลิปนี้ให้กับแบรนด์พวกนี้แล้วก็ให้คนรอบข้างด้วยนะครับเพราะยิ่งเรามีความรู้มากเท่าไหร่เนี่ยแบรนด์ที่ทำการตลาดแบบนี้ก็จะอยู่ยากขึ้นนะครับอย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมบิวตี้เนี่ยมันเริ่มจากผู้บริโภคแบบคุณนั่นแหละและบทเรียนสำหรับเจ้าของแบรนด์ทุกคนเนี่ยก็คือ do what's right พยายามทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าผู้บริโภคสมัยนี้ฉลาดขึ้นเยอะแล้วก็ฝาก CC อีเมลนี้ให้แบรนด์ Reef Safe Sunscreen แล้วก็ Clean Beauty ด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าแบรนด์ Skincare ที่ทั้งโลกรอคอย Selfless by Hyram ตกลงปังหรือพังกันแน่รอติดตามนะครับกลับมาพบกันกับพลิกหลังกล่อง 180 องศา Skincare แบรนด์ต่อไปที่สร้างความโต้เถียงกันเยอะมากเลยในปีนี้ว่าตกลงปังหรือพังกันแน่ก็คือ Selfless by Hyram เมื่อกลางปีนี้เนี่ย Hyram ซึ่งเป็นเจ้าแม่รีวิว Skincare จากมุมมองส่วนผสมเลยเนี่ยก็ได้ออก Skincare line ของตัวเองมาให้แฟนๆได้ลองใช้กันแล้วซึ่งทางคุณแม่เนี่ยเขาก็ได้พาร์ทเนอร์กับ Mark กับ Colette นะครับซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์ดัง The Inky List เพื่อพัฒนาสูตรร่วมกันแล้วก็ขายผ่าน Sephora ทั่วโลกจุดเด่นของแบรนด์ก็คือส่วนหนึ่งของผลกำไรเนี่ยจะบริจาคให้กับองค์กรต่างๆที่ช่วยลดโลกร้อนนะครับแต่ผลตอบรับก็มีทั้งแง่ดีและแง่ลบคุณอิงกฤษเกาะติดสถานการณ์อยู่จากเกาะฮาวายนะครับอยู่หน้าบ้าน Hyram เลยสวัสดีครับคุณอิงกฤษสวัสดีค่ะก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบอกก่อนเลยว่าส่วนตัวเนี่ยอิงมีแต่ความชื่นชมแล้วก็ความเคารพนะครับแล้วก็เป็น FC คุณไฮรัมมากๆและคิดว่าสกินแคร์หลายตัวในไลน์เนี่ยมีส่วนผสมที่น่าประทับใจนะครับแล้วก็ผลลัพธ์ที่ไม่ทำให้ผิดหวังเลยใดๆก็ตามนะครับชาวเน็ตหลายคนก็ได้ตั้งคำถามดังนี้ 1. ทำไมราคาถึงสูงมากทั้งที่ส่วนผสมเนี่ยคล้ายจนแทบจะเหมือนกับของ The Inky List อยู่แล้วซึ่งปกติเนี่ย The Inky List จะเป็นแบรนด์ที่สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ในราคาที่จะต้องได้กว่านี้เยอะนะครับนี่เป็นการอัพราคาแค่เพราะมีชื่อ Hyram อยู่หน้ากล่องหรือเปล่าและปกติคุณ Hyram เนี่ยเขาก็เป็นคนที่จะเชียร์สกินแคร์ราคา drug store อยู่แล้วด้วยนะครับก็เลยมีบางคนที่ไม่พอใจในเรื่องราคาเท่าไหร่นะครับ 2. แบรนด์นี้รักโลกจริงหรือแค่เป็นการตลาดฟอกเขียวกันแน่คำว่า selfless ในชื่อแบรนด์เนี่ยแปลว่าเสียสละหรือไม่เห็นแก่ตัวซึ่งคุณคาเซนดราเนี่ยนักรีวิวส่วนผสมชื่อดังอีกคนนึงเขาก็ได้ตั้งคำถ
ามขึ้นมาว่า Is coming out with a skincare brand really the most selfless thing to do การออกแบรนด์ skincare มาเป็นสิ่งที่เสียสละและไม่เห็นแก่ตัวจริงหรอเฮ้ยคำถามนี้ทำให้อิงจึ้งอยู่เหมือนกันนะแต่เขาก็สรุปต่อว่าทุกวันนี้มีแบรนด์ที่ทำเพื่อสังคมแบบนี้ค่อนข้างน้อยมากแบรนด์นี้จึงเป็นแบบอย่างให้ดีกับอุตสาหกรรมอาจช่วยผลักดันแบรนด์เครือใหญ่ๆอย่างเช่น L'Oreal กับ Estée Lauder ให้ทำเพื่อสังคมมากขึ้นด้วยหรือเปล่าซึ่งตรงนี้เนี่ยอิงก็เห็นด้วย 100% เลยนะครับส่วนตัวเนี่ยอิงคิดว่าเจตนาของคุณไฮเรื่องเขาน่าจะดีจริงๆนั่นแหละแต่ก็เห็นด้วยกับหลายๆคนว่า execution หรือว่าการ launch ของแบรนด์เนี่ยยังมีหลายๆอย่างในแง่ของการตลาดที่อาจจะขาดความคิดเห็นที่ diverse หรือว่าจากหลากหลายมุมมองอยู่แต่อิงก็เชื่อว่าไม่มีใคร perfect นะครับทุกคนพลาดได้แล้วก็ทุกอย่างมันคือการเรียนรู้แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณไฮเรื่องสู้ๆนะครับคุณอิงกฤษรายงานสดจากฮาวายสหรัฐอเมริกาค่ะว้าวขอบคุณสำหรับรายงานที่ครบถ้วนแล้วก็ฟังง่ายมากๆเลยนะครับคุณอิงกฤษไปกันต่อนะครับ Skincare แบรนด์ที่บ้งและพังที่สุดแห่งปี 2011 เนี่ยนั่นก็คือทุกอย่าง Clean Beauty โดยเฉพาะ Drunk Elephant นะครับบอกเลยว่าอิงมีชีวิตอยู่แค่เพื่อ call out Clean Beauty แล้วก็ตายจากไปอย่างเงียบๆหรือไม่เงียบเพราะว่าทุกวันนี้รู้สึกเหมือนกำลังตะโกนใส่กำแพงอยู่แล้วก็ไม่มีใครได้ยินอิงอยู่เลยนะครับก่อนอื่นเนี่ย Clean Beauty คืออะไรนั่นน่ะสิใครก็ได้ช่วยมาบอกอิงทีนะครับว่า Clean Beauty คืออะไรความจริงก็คือมันไม่มีความหมายเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่คำที่มีการบังคับใช้ทางกฎหมายมันเป็นคอนเซปต์ที่สร้างขึ้นมาโดยนักการตลาดและสามารถแปลว่าอะไรก็ได้มันเริ่มขึ้นจากแบรนด์ Drunk Elephant นะครับซึ่งเพื่อนๆทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอิงชอบส่วนผสมจากแบรนด์นี้มากแต่ในปี 2012 Tiffany Masterson เจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาออกสโลแกนว่า Free of Suspicious 6 หรือว่าปราศจากส่วนผสมอันตราย 6 อย่างซึ่งประกอบไปด้วยส่วนผสมอย่างเช่นแอลกอฮอล์ซิลิโคน Chemical Sunscreen Dyes SLS เป็นต้นซึ่งสโลแกนนี้เนี่ยเป็นเหมือนการ drop ระเบิดนิวเคลียร์ลงสู่อุตสาหกรรม beauty เพราะตั้งแต่นั้นมาแบรนด์มากมายพยายามที่จะ define หรือว่าสร้างกรอบเกณฑ์ของตัวเองขึ้นมาเพื่อให้ความหมายกับคำว่า clean ว่ามันควรปราศจากส่วนผสมอะไรบ้างสิ่งเดียวที่ skincare ควรปราศจากตอนนี้ก็คือความคิดอันนี้ของคุณนั่นแหละเดี๋ยวอิงจะอธิบายเป็นช็อตๆให้เลยนะครับว่าทำไมอิงถึงคิดว่า clean beauty ควรสาบสูญไปจากอุตสาหกรรมนี้ได้แล้วนี่คือสิ่งที่ clean beauty มักเคลมกัน 1. สารสกัดธรรมชาติไร้สารเคมีเลยดีกว่า skincare ทั่วไปที่มีสารเคมีทุกอย่างคือสารเคมีนะครับอากาศน้ำNeed I say more เวลาอิงโชว์รูปว่านหางจระเข้ให้เพื่อนๆดูเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าว้าวธรรมชาติไม่มีสารเคมีแต่นี่คือส่วนประกอบเคมีทั้งหมดที่อยู่ในว่านหางจระเข้มีมากกว่า50เคมีเลยทีเดียว 2. ซินเทติกหรือสารสังเคราะห์เป็นท็อกซิกและอันตรายกว่าสารธรรมชาติการพูดว่าส่วนผสมอะไรสักอย่างในสกินแคร์1ตัวมีความท็อกซิกเนี่ยเป็นการไม่เข้าใจถึงศาสตร์พิษวิทยาอย่างแรงฟังให้ดีนะครับทุกอย่างเป็นพิษได้ขึ้นอยู่กับผีสายคลีนโอเคทุกอย่างเป็นพิษได้ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ใส่นะครับอย่างที่เห็นเนี่ยขนาดการดื่มน้ำกินน้ำตาลหรือว่าดื่มกาแฟเนี่ยยังสามารถเป็นท็อกซิกแล้วก็ฆ่าเราได้ถ้าเกิดกินในปริมาณที่มากเกินไปและเท่าที่อิงจำได้เนี่ยเป้าหมายของผู้ผลิตไม่ใช่การฆ่าผู้บริโภคนะครับเพราะเราพบว่าคนตายไม่พร้อมโอนนะครับและถึงอิงจะเป็นโรคจิตอยากจะฆ่าคุณจริงๆเนี่ยแต่ก็ทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะอย.มีการลิมิตเปอร์เซ็นต์ของส่วนผสมทุกตัวไม่ให้ใส่เกินปริมาณที่จะเป็นท็อกซิกได้แอลกอฮอล์พาราเบนฟิลเตอร์กันแดดเคมีส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยมันห้ามใส่เกินปริมาณที่วิจัยชี้ว่าเป็นท็อกซิกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าทำการตลาดแข่งกันเรื่องความปลอดภัยเลยสกินแคร์ต้องปลอดภัยอยู่แล้วถ้ามันถูกกฎหมายนะครับ 3. สารสกัดธรรมชาติมีโอกาสแพ้น้อยกว่าซินเทติกหรือสารสังเคราะห์ไม่จริงเลยนะครับอย่างที่บอกทุกอย่างขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ที่ใส่แล้วก็ขึ้นอยู่กับผิวของแต่ละคนด้วยจริงๆสารสกัดจากธรรมชาติบางตัวเนี่ยโดยเฉพาะพวกที่มีส่วนประกอบของน้ำหอมอยู่มีสิทธิ์ของการแพ้หรือว่า contact dermatitis มากกว่าสารสังเคราะห์ซะอีกและส่วนผสมอย่างซิลิโคนพาราเบนมิเนอรัลออยล์พวกนี้เนี่ยเป็นที่รู้กันว่ามีความเสี่ยงในการแพ้ต่ำมากนะครับแล้วทำไมแบรนด์ต่างๆถึงยังทำการตลาดแบบนี้อยู่เพราะ fear
sells หรือว่าความกลัวทำให้คนซื้อของเป็นกลยุทธ์การตลาดคลาสสิกที่ทุกคนเรียนในคลาสการตลาด 101 นะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ Drunk Elephant เนี่ยเพิ่งขายให้ Shiseido ไปเมื่อปีก่อนในมูลค่า 28,000 ล้านบาทผู้ผลิตทุกคนถึงพยายามเรียนแบบสิ่งที่คุณทิฟฟานี่เขาได้ทำเอาไว้แต่ถามว่ามันถูกต้องไหมส่วนตัวอิงตอบสั้นๆว่าไม่เอาละครับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการพลิกหลังกล่อง180องศาแล้วนะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยและเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าเวลา 11 นาฬิกากับ Best of 2021 นะครับวันนี้ผมอิงชัยธรกล่องอยู่ไหนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ